เป็นไปได้ไหมที่แบบจำลองจักรวาลวิทยาที่เราเชื่อถือมาตลอดอาจกำลังถูกท้าทายด้วยการค้นพบที่ปลายทาง 13,000 ล้านปีแสงเมื่อนักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบ JSID-1 โครงสร้างของกาแล็กซีขนาดมหึมาที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 1.8 ล้านล้านเท่าแต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าความมหึมาคือการที่กระจุกกาแล็กซีนี้ปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลาที่จักรวาลเพิ่งถือกำเนิดได้ไม่นานจนสั่นคลอนตำราดาราศาสตร์ทุกเล่มว่าโครงสร้างโบราณขนาดนี้ก่อตัวขึ้นรวดเร็วขนาดนั้นได้อย่างไรคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาเช้าตรู่ของจักรวาลเพื่อไขปริศนากระจุกกาแล็กซีโบราณ JSID-1 และความลับของเส้นใยจักรวาลที่ทุกคนอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนครับนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบ JSID-1 หนึ่งในโครงสร้างที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์โดยภาพที่เห็นนี้ย้อนกลับไปถึง 13,000 ล้านปีก่อนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เอกภพมีอายุเพียง 1,000 ล้านปีหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงเท่านั้นนักวิจัยจึงเรียกขานช่วงเวลานี้ว่าเป็นเช้าตรู่ของการประกอบร่างโครงสร้างขนาดใหญ่ในจักรวาลที่เพิ่งพ้นจากยุคเริ่มแรกมาได้ไม่นานการค้นพบ JSID-1 ในช่วงเวลาที่เอกภพยังเยาว์วัยเช่นนี้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการวิทยาศาสตร์อย่างมากเพราะมันบ่งชี้ว่าในบางเขตแดนของอวกาศการก่อตัวของโครงสร้างขนาดใหญ่อาจเกิดขึ้นรวดเร็วกว่าที่แบบจำลองจักรวาลวิทยามาตรฐานเคยคาดการไว้ซึ่งเปรียบเสมือนการที่เราได้พบเด็กทารกที่มีร่างกายเติบโตแข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ความยิ่งใหญ่ของมันนั้นสะท้อนผ่านตัวเลขมวลมหาศาลที่สูงถึง 1.8 ล้านล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์การค้นพบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สนับสนุนข้อสังเกตล่าสุดจากกล้องเจมส์เว็บซึ่งก่อนหน้านี้ได้สร้างความตกตะลึงด้วยการค้นพบกาแล็กซีจำนวนมากที่สว่างและมีมวลมหาศาลผิดปกติในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีหลังบิ๊กแบงซึ่งมันผิดหลักการจักรวาลวิทยามาตรฐานอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์เคยคาดการณ์ว่ากาแล็กซีในยุคแรกเริ่มไม่ควรจะมีมวลมหาศาลหรือสว่างจ้าขนาดนั้นได้ในเวลาอันสั้นหลังเกิดบิ๊กแบงดังนั้นการดำรงอยู่ของ JSID-1 ที่มีมวลมหาศาลณช่วงเวลาอันห่างไกลในอดีตจึงกลายเป็นเบาะแสสำคัญของปริศนากาแล็กซีที่สว่างเกินไปนี้การที่วัตถุขนาดมหึมาเช่นนี้สามารถก่อตัวขึ้นในเวลาอันสั้นท่ามกลางเอกภพที่เพิ่งถือกำเนิดจึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องกลับมาทบทวนกระบวนการวิวัฒนาการของกาแล็กซีในยุคโบราณใหม่อีกครั้งแต่ต้องยอมรับว่าโครงสร้างของจักรวาลในยุคเริ่มแรกวิวัฒนาการรวดเร็วกว่าที่ระบุไว้ในตำราปัจจุบันฝุ่นคอสมิกคืออนุภาคสสารในอวกาศที่เป็นเหมือนม่านพรางตาขนาดมหึมาซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการศึกษาวัตถุโบราณทางดาราศาสตร์เนื่องจากความหนาทึบของฝุ่นและก๊าซสามารถบดบังหรือกระเจิงแสงในย่านที่ตามองเห็นทำให้กาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลดูจางลงหรือหายไปจากการสังเกตการณ์แบบปกติแม้ว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บจะถูกออกแบบมาให้มองเห็นผ่านย่านอินฟราเรดใกล้ซึ่งทะลุผ่านฝุ่นได้ดีกว่าจนตรวจพบกาแล็กซีจางๆในยุคเริ่มแรกได้แต่ในกรณีของโครงสร้างที่ถูกห่อหุ้มอย่างหนาแน่นเป็นพิเศษอย่าง JSID-1 ลำพังเพียงอินฟราเรดอาจยังไม่เพียงพอด้วยเหตุนี้นักดาราศาสตร์จึงต้องใช้กล้องโทรทัศน์รังสี X จันทราเข้ามาร่วมสังเกตการณ์เนื่องจากรังสี X มีพลังงานสูงจนสามารถทะลุผ่านม่านฝุ่นและก๊าซที่หนาทึบที่สุดได้ทำให้เรามองเห็นก๊าซร้อนระหว่างกาแล็กซีซึ่งเป็นร่องรอยสำคัญของการก่อตัวโครงสร้างขนาดใหญ่การผสานข้อมูลจากพลังของเทคโนโลยีในครั้งนี้ได้ยืนยันการมีอยู่ของกระจุกกาแล็กซีโบราณได้สำเร็จซึ่งถือเป็นการสังเกตการณ์ในย่านรังสี X ที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ของมนุษย์คำถามที่น่าสนใจคือกาแล็กซีที่เติบโตไวอย่างประหลาดแห่งนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้หรือไม่คำตอบคือเป็นไปได้ยากมากเนื่องจากสภาพแวดล้อมภายใน JSID-1 เต็มไปด้วยสภาวะที่สุดขั้วและรุนแรงเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตตามที่เราเข้าใจจะทนทานได้อุปสรรคแรกคือก๊าซร้อนระหว่างกาแล็กซีที่มีอุณหภูมิสูงถึง 2.7 กิโลอิเล็กตรอนโวลต์หรือประมาณหลาย10ล้านองศาเซลเซียสซึ่งเกิดจากคลื่นกระแทกขณะที่มวลมหาศาลกำลังยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงอันมหาศาล
นอกจากความร้อนระดับเตาหลอมของจักรวาลแล้ว JSID-1 ยังแผ่รังสี X ออกมาอย่างเข้มข้นโดยมีความสว่างของรังสีรวมสูงมากจนสามารถแผดเผาทำลายชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์และทำลายโครงสร้างทางชีวภาพได้โดยตรง นอกจากนี้ในยุคที่เอกภพมีอายุเพียง 1,000 ล้านปีธาตุหนักที่จำเป็นต่อการสร้างดาวเคราะห์หินและสิ่งมีชีวิตเช่นคาร์บอนหรือออกซิเจนยังมีอยู่อย่างจำกัดโดยคาดว่ามีธาตุโลหะเพียง 30% เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ซึ่งถือว่าน้อยมากหากเทียบกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราดังนั้นภาพที่ปรากฏผ่านดวงตาของกล้องจันทราและเจมส์เว็บจึงไม่ใช่บ้านอันสุขสบายของสิ่งมีชีวิตแต่คือเตาหลอมระดับจักรวาลที่คุกกรุ่นไปด้วยพลังงานและรังสีรุนแรงซึ่งไม่เอื้อต่อการเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใดๆนักดาราศาสตร์คำนวณได้ว่าเราไม่ควรจะพบกระจุกกาแล็กซีที่มีมวลมหาศาลขนาด JSID-1 ในพื้นที่สำรวจขนาดเล็กเช่นนี้หากคำนวณตามค่าสถิติเพียง2ใน10ล้านเท่านั้นบ่งชี้ว่าแบบจำลองจักรวาลวิทยาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันอาจยังไม่สมบูรณ์นักดาราศาสตร์คำนวณพบความจริงที่น่าตกใจว่าตามหลักสถิติแล้วโอกาสที่จะพบกระจุกกาแล็กซีมวลมหาศาลอย่าง JSID-1 ในพื้นที่สำรวจขนาดเล็กเช่นนี้มีเพียง2ใน10ล้านเท่านั้นตัวเลขที่น้อยจนเกือบเป็นศูนย์นี้บ่งชี้ว่าแบบจำลองจักรวาลวิทยาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันอาจยังไม่สมบูรณ์ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระจุกกาแล็กซีมวลมหาศาลนี้ก่อตัวขึ้นนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าเกิดจากกาแล็กซีสมาชิกที่มีมากถึง66แห่งมารวมตัวกันจนสร้างบ่อสักโน้มถ่วงห้วงลึก Deep Gravitational Potential สภาวะที่มวลมหาศาลมากองรวมกันจนเกิดแรงดึงดูดมหาศาลนี้เองที่เป็นตัวเร่งการยุบตัวและทำความร้อนให้กับก๊าซ ICM พุ่งสูงขึ้นเร็วกว่าปกติที่น่าสนใจคือนักวิจัยได้ตัดสมมติฐานเรื่องหลุมดำทิ้งไปเนื่องจากไม่พบการแผ่รังสี X ที่ตรงกับตำแหน่งกาแล็กซีสมาชิกแต่ละแห่งและแม้จะใช้เทคนิคการวิเคราะห์แบบซ้อนทับภาพเพื่อหาความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ก็ไม่พบสัญญาณใดๆจากหลุมดำที่มองไม่เห็นCosmic Web หรือเส้นใยจักรวาลคือโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในเอกภพมีลักษณะเป็นเครือข่ายเส้นใยและแผ่นสสารขนาดมหึมาที่หลงเหลือมาตั้งแต่เหตุการณ์บิ๊กแบงเส้นใยเหล่านี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนทางหลวงก๊าซที่คอยส่งไฮโดรเจนไปหล่อเลี้ยงย่านการก่อเกิดดาวฤกษ์เป็นเชื้อเพลิงให้ดวงอาทิตย์ดวงใหม่และเป็นอาหารให้หลุมดำที่กำลังกลืนกินสสารในจักรวาลอันไพศาลกาแล็กซีต่างๆมักจะปรากฏขึ้นตรงจุดตัดที่เส้นใยเหล่านี้ซ้อนทับกันภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ยืนยันว่าโครงสร้างนี้เชื่อมต่อกลุ่มกาแล็กซีที่ห่างไกลเข้าด้วยกันโดยมีความยาวครอบคลุมระยะทางหลายล้านปีแสงการศึกษาเครือข่ายนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของเอกภพตั้งแต่พันล้านปีแรกหลังบิ๊กแบงจนถึงปัจจุบันแม้จะเป็นโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ Cosmic Web กลับมีความสว่างที่จางมากอย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์บนโลกที่มีความไวสูงในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพเส้นใยคอสมิกเหล่านี้ได้เป็นครั้งแรกซึ่งช่วยยืนยันว่าทางหลวงก๊าซมีอยู่จริงตามแบบจำลองทางจักรวาลวิทยาการค้นพบกาแล็กซี JSID-1 เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนความเชื่อเดิมที่ว่าเอกภพยุคแรกเริ่มนั้นเรียบเนียนแต่มันกลับแสดงให้เห็นว่ามีกระจุกกาแล็กซีขนาดมหึมาเกิดขึ้นแล้วนี่คือประตูบานสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจจุดกำเนิดของโนดหรือจุดเชื่อมต่อในเส้นใยจักรวาลตั้งแต่อายุเพียง 1,000 ล้านปีนอกจากนี้การใช้ก๊าซร้อนเป็นตัวนำทางเพื่อระบุตำแหน่งกาแล็กซีโบราณได้กลายเป็นต้นแบบในการตามรอยเส้นใยที่ซ่อนอยู่ไกลออกไปความสำเร็จนี้ยืนยันว่าการวาดแผนที่จักรวาลให้สมบูรณ์ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างกล้องที่ตรวจจับกาแล็กซีอย่างเจมส์เว็บและกล้องที่ตรวจจับก๊าซร้อนซึ่งจะเป็นแนวทางหลักในภารกิจอนาคตเพื่อระบุโครงสร้างที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในจักรวาลอันมืดมิดในอนาคตอันใกล้กล้องโทรทัศน์รังสี X รุ่นถัดไปอย่าง Lynx และ New Athena จะเป็นหัวหอกสำคัญในการวาดแผนที่เส้นใยจักรวาลยุคเริ่มแรกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการที่นักดาราศาสตร์นำความลับจากธรรมชาติอย่างราเมือกชนิดไฟซารัมโพลิเซฟารัมมาใช้แกะรอยโครงสร้างนี้ราเมือกเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีทักษะสร้างเครือข่ายเชื่อมต่อแหล่งอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
นักวิจัยจึงพัฒนาอัลกอริทึมเรียนแบบพฤติกรรมนี้โดยเปลี่ยนจากการค้นหาอาหารมาเป็นการเชื่อมต่อมวลของกาแล็กซี่ 37,000 แห่งจาก Sloan Digital Sky Survey ผลลัพธ์ที่ได้เผยให้เห็นความคล้ายคลึงที่น่าทึ่งระหว่างเครือข่ายของรามเมือกกับเส้นใยจักรวาลที่สร้างขึ้นโดยแรงโน้มถ่วงเมื่อแบบจำลองคอมพิวเตอร์ 3 มิติทำนายตำแหน่งได้แล้วนักดาราศาสตร์จึงใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลตรวจสอบก๊าซไฮโดรเจนที่ตรวจพบได้ยากตามแนวเส้นใยเหล่านั้นทว่าเนื่องจากการถ่ายภาพเส้นใยเหล่านี้โดยตรงทำได้ยากมากเพราะมีความจางมากทีมวิจัยจึงใช้ความสว่างของเควซาร์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สว่างจ้ามากในอวกาศห่างไกลมาเป็นฉากหลังและเมื่อแสงจากเควซาร์ส่องผ่านเครือข่ายใยคอสมิกก๊าซไฮโดรเจนจะดูดซับแสงบางช่วงคลื่นไว้และเมื่อนำข้อมูลการดูดซับแสงจากกล้องฮับเบิลมาเปรียบเทียบกับแผนที่จากรามเมือกพบว่าบริเวณที่อัลกอริทึมพยากรณ์ว่าควรจะเป็นเส้นใยที่มีความหนาแน่นสูงจะมีก๊าซไฮโดรเจนอยู่หนาแน่นจริงตามนั้นสิ่งนี้พิสูจน์ว่าโมเดลจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวสามารถใช้ทำนายโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลได้อย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามแม้การใช้รามเมือกจะช่วยเห็นภาพรวมแต่ก็ยังมีอุปสรรคในการระบุขอบเขตที่ชัดเจนว่าเส้นใยก๊าซสิ้นสุดที่ตรงไหนและเริ่มเป็นพื้นที่ว่างเปล่าตรงไหนซึ่งนักวิจัยแต่ละกลุ่มอาจนิยามขอบเขตนี้แตกต่างกันไปผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ